สวัสดีค่ะช่วงนี้อากาศหนาวมากนะคะแล้วก็ฝนยังตกเกือบทุกวันเลยอุณหภูมิก็ประมาณนี้ค่ะอาจจะไม่หนาวจัดเหมือนประเทศที่มีหิมะตกนะคะแต่แค่นี้ก็หนาวแทบไม่ไหวแล้วฝนตกหญ้าเปียกอย่าไปลุยโคลนนะทอมมี่ดูเท้าสิเปียกตลอดแม่ต้องเช็ดให้ทุกวันค่ะคลิปวันนี้จะพามาดูเจอร์รี่บีนนะคะกำลังสวยอวบเลยได้น้ำฝนเต็มที่ เจอร์รี่บีนเป็นไม้ตระกูลซีดัมนะคะซึ่งจะเจริญเติบโตในหน้าหนาวเขาก็จะฟูเต็มกระถางแบบนี้ดูกิ่งนี้นะคะแปลกหมู่อยู่กิ่งเดียวกลายพันธุ์กลับไปเป็นเจอร์รี่บีนสีแดงนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้าสู่วงการไม้อวบหรือกุหลาบหินเนี่ยอาจกำลังสงสัยนะคะว่าเจอร์รี่บีนเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างที่เห็นอยู่เนี่ยเรียกว่าเจอร์รี่บีนสีชมพูเวลาที่ยังไม่ออกสีเนี่ยเขาก็จะมีสีจืดๆแบบนี้ ถ้าสีจืดแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเอาออกแดดจัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไหม้ได้ง่ายต้องทยอยออกแดดค่ะ กระถางนี้คือเจลลี่บีนสีแดงค่ะ เพิ่งจะมาแดงนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็สีเขียวเป็นถั่วเขียวเลยค่ะ อายุเยอะแล้วดูก้านเป็นโขดเลยนะ ส่วนต้นนี้ที่นี่จะเรียกว่า Blue Jelly Bean อยู่ไทยมีชื่อน่ารักมากเรียกว่ากล้วยหอม มันก็ดูเป็นหวีเหมือนกล้วยจริงๆเลยนะคะอุ้ยทุกคนดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นเจลลี่บีนแดงนะคะ สีแดงแจ๊ดได้ใจมาก ตรงปลายที่เห็นเป็นช่อสีเหลืองเนี่ย อันนี้คือจะเป็นดอกนะคะ รสชาติน่าจะเปรี้ยวเข็ดฟันแน่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมเหมือนกันค่ะ คุณตัดกิ่งดอกออกหมดละ อยากจะให้ดูอัปเดต2กระถางนี้ค่ะ ไม่รู้จำกันได้ไหมเมื่อประมาณ1เดือนที่แล้วนะคะ กระถางด้านซ้ายเขายังสีเขียวอยู่เลย พอย้ายตำแหน่งตอนนี้สีเข้มขึ้นแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้คล้ายๆกับกล้วยหอมเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเป็นคนละพันธุ์กัน ชื่อว่าซีดัมแจสปาใบเขาแน่นชิดกัน ถ้าดูจากมุมบนเนี่ยจะดูเป็นทรงกลมเลยค่ะ คุณยังไม่ค่อยเห็นเขาบานดอกเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เลยเก็บดอกไว้ดูโอ้ยดูพิงค์เจลลี่บีนกระถางนี้ อวบมากๆ โต๊ะเนี้ยจะได้แดดทั้งวันนะคะ คุณก็จะเก็บไม้ที่แบบออกสีสวยๆมาไว้โต๊ะนี้ หน้าร้อนสีจะดรอปลงนิดหน่อยแต่ก็ยังสวยงามค่ะ ดูอย่างนี้ได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลยค่ะ นี่นะคะตรงปลายเป็นช่อดอกนะเจลลี่บีนชมพูกับแดงจะเหมือนกันตรงที่เวลาดอกออกเนี่ยจะออกตรงปลายเลย แต่กล้วยหอมกับซีดัมแจสปาเนี่ยกิ่งดอกจะแทงออกมาด้านข้างของต้นนะคะ สีเขาน่ากินมากจนอยากจะลองชิมเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่กล้า นกกับหอยทากยังกินได้ เราก็ต้องกินได้ใช่ไหม ถ้าใครเคยชิมรสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ นี่นะคะดอกของกล้วยหอมมันจะแทงช่อดอกออกมาต่างหากเลยนะอุ้ยแดงสวยมากขนาดใบที่ก้านดอกยังแดงเลยจ้า กระถางนี้มีรวมซีดัมนะคะ มีซีดัมแจสปากลมๆ แล้วก็มีเจลลี่บีนสีแดงค่ะ ซึ่งก็ยังเขียวอยู่เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยด้านขวา แล้วก็เจลลี่บีนชมพูอวบมากๆเลยตอนแรกที่คุณมาปลูกเนี่ยจะตายหลายไม่ตายแหล่นะ อยากจะให้ดูความอลังการของซีดัมแจสปาเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคุณจะเทียบให้ดูว่าบางใบมันใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยขนาดใบมันอะเท่ากับนิ้วคุณเลยนะ เวลาเห็นหอยทากกัดใบทิ้งไว้แล้วเนี่ยข้างในมันจะดูชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ เหมือนแตงกวาเลยโอ้ยสีต้นข้างหลังสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูไม้หลังบ้านกันต่อค่ะ ถ้ายังไม่เบื่อซะก่อนตามมาดูด้วยนะคะมันนี่เจดกำลังบานดอกสวยแล้วค่ะทุกคนเพิ่งมาตอมแล้วนะแมงวันก็มาตอมด้วยกลิ่นดอกเนี่ยพอใช้ได้เลยค่ะถ้าคนที่ชอบก็อาจจะบอกว่าหอมนะแต่คนที่ไม่ชอบก็อาจจะบอกว่าเหม็นก็ได้
ไม้แปลงนี้ก็จะได้แดดน้อยลงนะคะในช่วงหน้าหนาวและการที่ได้ฝนเกือบทุกวันแบบนี้ต้นไม้ก็จะสีเขียวนะคะต้นก็จะอวบใหญ่มากอันนี้เป็นแปลงกล้วยหอมนะคะดูสีดอกเต็มไปหมดเลยแต่ใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคนถ้าเทียบกับต้นที่บนโต๊ะที่หน้าบ้านเนี่ยคนละสีเลยส่วนตรงนี้จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะจะได้แดดนานกว่าเจลลี่บีนแดงเนี่ยพอโตขึ้นเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเอาไปปลูกในกระถางแขวนที่ให้กิ่งห้อยลงมาก็สวยนะคะนี่ก็เป็นดง Graptoria Fred Ive ค่ะดอกใหญ่มากต้นสีเขียวเหลืองเนี่ยชื่อว่า Sedum Reflexa Mangelina ค่ะสีเขาสดใสมากค่ะเหมาะกับการเอาไปแต่งแซมในกระถางนะคะตรงนี้ก็เป็นดงของ Graptosedum Francesco Baldi ค่ะเป็นต้นที่สวยมากเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่ายสุดๆละแปลงฝั่งเนี้ยจะได้แดดตั้งแต่ประมาณ 11 โมงจนถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะสีเขาก็จะแจ่มกว่าอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะเห็นสวยๆแบบนี้อย่าคิดว่าไม่มีต้นเน่าต้นตายนะคะอันนี้คือได้ทำสวนเด็ดใบเน่าต้นเน่าเด็ดกิ่งดอกทิ้งไปแล้วนะคะสวนก็จะได้ดูสวยแล้วก็สดใสแบบนี้นะคะถ้าไม่หมั่นทำความสะอาดเนี่ยสวนจะโทรมเร็วมากนี้ได้ต้นคริสมาเพิ่มอีกแล้วนะคะกอเนี้ยให้คริสมาหลายต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตัดเอาไปใส่กระถางเมื่อกี้คุณเจอคริสต้นใหม่เดี๋ยวจะมาอวดให้ทุกคนดูนี่นะคะ Graptosedum frankens ค่ะเนี่ยมีคริสด้วยนะเพิ่งเห็นเลยค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นต้นปกติของเขานะคะดีใจมีคริสเพิ่มอีก1 ต้นบางทีมันก็จะฟลุกแบบนี้นะคะปลูกไปแล้วอ้าวกลายเป็นคริสเฉยเลยเหมือนกับกอนี้นะคะ Graptosedum ghosti ก็กลายเป็นคริสเหมือนกันสีดำ Jasper ต้นแม่คุณอยู่ตรงนี้นะคะตัดไป 3-4 รอบแต่กอสวยงามค่ะจบแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากจะดูอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาบอกได้ค่ะขอให้มีความสุขกับการปลูกน้องอวบนะคะสวัสดีค่ะ